าเพดานแล้วก็ข้างๆของผมตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนหลักส่วนแรกก็คือในเรื่องของการทำสีรองพื้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึงก็คือจะเป็นเรื่องของการทาสีจริงนะครับนี่ก็จะเป็นฝ้าเพดานแล้วก็ผนังด้านข้างในโซนของเป็นฝั่งเคาน์เตอร์นะครับสวัสดีครับพบกับผมสีเมนชาแนลอีกเช่นเคยครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้เรายังอยู่ในโหมดของมือใหม่หัดสร้างครับซึ่งในโหมดนี้ครับผมก็จะมีเรื่องราวการนำเสนออยู่2เรื่องก็คือในเรื่องของการสร้างบ้านนอนเด็กด้วยตัวเองแล้วก็การสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมนะครับซึ่งในวิดีโอนี้ครับก็จะเป็นการนำเสนอในเรื่องราวของการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมซึ่งผมก็มีการดำเนินการอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับซึ่งร้านกาแฟของผมก็จะเป็นร้านกาแฟสไตล์จั่วบวกโมเดิร์นนะครับซึ่งผมเองก็ได้มีการนำเสนอคลิปได้หลายตอนก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับโดยในตอนที่ผ่านมาก็จะเป็นในเรื่องราวของการติดกระจกภายในตัวร้านนะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับเราก็ได้เดินทางมาถึงตอนที่9แล้วครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านในตัวร้านครับผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปรับชมพร้อมกันในคลิปเลยนะครับก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูเลยครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูร้านกาแฟของผมซึ่งก็ได้เดินทางมาถึงขั้นตอนของการฉาบฝ้าเพดานด้านบนแล้วก็ฉาบผนังด้านข้างแล้วนะครับซึ่งในส่วนของคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้เคยมีการอธิบายในเรื่องของการทำฝ้าเพดานด้านบนแล้วก็ผนังด้านข้างไปแล้วนะครับซึ่งตัวฝ้าเพดานด้านบนตรงนี้ครับผมก็ใช้ตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดตาเพชรขนาด 1.2 คูณ 2.4 เมตรหนา 4 มิลลิเมตรนะครับนำขึ้นไปยิงปิดกับตัวโครงซีไลน์ที่ผมมีการถักไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวผนังด้านข้างเนี่ยผมก็จะใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดตาเพชรขนาด 1.2 คูณ 2.4 เมตรหนา 8 มิลลิเมตรนะครับในการที่จะมาปิดกับตัวโครงเหล็กที่ผมมีการเชื่อมไว้ก่อนหน้านี้ครับซึ่งจากปัญหาก่อนหน้านี้ครับที่ผมได้มีการอธิบายไปก็คือตัวฝ้าเพดานด้านบนตรงนี้เนื่องจากว่าผมใช้ตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่มันมีขนาดบางเกินไปครับก็คือหนาอยู่แค่ 4 มิลลิเมตรก็เลยทำให้เวลาผมมีการยิงสกรูปิดนะครับหัวสกรูมันโผล่ซึ่งพอมาครั้งนี้มันก็เลยก่อปัญหาในเรื่องของการฉาบดังนั้นวิธีการของผมก็คือมันจะต้องมีการเจียตัวหัวสกรูตัวนี้ให้เรียบก่อนให้เสมอกับตัวผิวแผ่นฝ้าสมาร์ทบอร์ดครับก่อนที่จะมีการทาสีนะครับซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนที่สร้างความยุ่งยากขึ้นมานะครับในส่วนของตัวผนังด้านข้างตัวนี้ก็คือจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่ามันหนาที่ 8 มิลลิเมตรนะครับเวลายิงหัวสกรูเนี่ยมันสามารถที่จะยิงจมเข้าไปได้อยู่นะครับซึ่งในส่วนของการฉาบฝ้าเพดานแล้วก็ผนังด้านข้างของผมตรงนี้ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนหลักส่วนแรกก็คือในเรื่องของการทำสีรองพื้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นในเรื่องของการทาสีจริงนะครับซึ่งในขั้นตอนนี้มาอยู่ในเรื่องของการทำสีรองพื้นอยู่นะครับซึ่งวิธีการอย่างที่ผมได้บายไปครับก็คือจะต้องมีการเจียหัวน็อตก่อนนะครับอันดับแรกนะครับถัดจากนั้นก็จะมีการใช้ตัวผงไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับผสมน้ำแล้วก็มาฉาบนะครับฉาบตามรอยต่อต่างๆจุดแบบนี้นะครับแล้วก็ในระหว่างฉาบนั้นก็จะมีการใช้พัดเทปลักษณะนี้นะครับทำการปิดนะครับปิดไม่เห็นรอยต่อนะครับแล้วก็ใช้ตัวผงไฟเบอร์ซีเมนต์ที่มีการผสมแล้วเนี่ยมาฉาบปิดนะครับปิดทั้งตัวที่เป็นรอยต่อแต่ละแผ่นแล้วก็ปิดที่เป็นในจุดที่เป็นตัวหัวรูน็อตที่มีการเจียไปแล้วด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำสีรองพื้นแล้วก็จะมีการทาสีรองพื้นนะครับซึ่งผมก็จะใช้ในส่วนของสีรองพื้นปูนใหม่ของยี่ห้อนิปปอนนะครับก็จะมาทานะครับอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทาอยู่นะครับก็จะทา2รอบนะครับอันนี้ก็ทาไปรอบ2แล้วนะครับในส่วนของผนังด้านข้างนะครับก็จะทำลักษณะเดียวกันนะครับก็จะมีการเจียหัวน็อตในจุดที่มันโผล่ออกมานะครับแล้วก็ใช้ตัวผงไฟเบอร์ซีเมนต์นี่ฉาบนะครับฉาบตามรอยต่อต่างๆแล้วก็ใช้ผ้าเทปนะครับปิดนะครับแล้วก็ทาสีรองพื้นนะครับตัวเดียวกันเลยกับสีรองพื้นที่เป็นสีปูนใหม่นะครับที่เป็นทากับตัวแผ่นฝ้าเพดานด้านบนนะครับก็ทาทั้งหมดนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสเต็ปที่2ก็คือการทาสีจริงนะครับและนี่ก็เป็นสีรองพื้นและก็สีจริงที่ผมใช้ในงานฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านข้างของผมในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งในส่วนของสีรองพื้นเนี่ยผมก็จะใช้ของ Nippon Paint นะครับเป็นโค้ดของ Super Sharp นะครับก็เป็นสีรองพื้นปูนใหม่แล้วก็ในส่วนของสีจริงเนี่ยผมก็จะใช้ของ Nippon Paint เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นโค้ดHybrid Shield นะครับก็จะเป็นสีขาวควันบุหรี่เป็นแบบกึ่งเงานะครับที่ใช้ในการทำงานในครั้งนี้ครับนี่ก็จะเป็นฝ้าเพดานและก็ผนังด้านข้างในโซนของที่เป็นฝั่งเคาน์เตอร์นะครับก็ได้มีการฉาบแล้วก็ทาสีเสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นจุดของห้องกระจกทานกาแฟก็จะเป็นจุดนี้ครับก็มีการฉาบแล้วก็ทาสีเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันแล้วก็ในส่วนของสีจริงผมก็จะใช้สีของยี่ห้อนิปปอนเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นสีขาวควันบุหรี่แบบกึ่งเงานะครับก็จะออกมาเป็นทรงลักษณะนี้ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นในจุดของบัวผนังพื้นนะครับซึ่งผมก็ได้มีการติดไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับซึ่งผมก็จะใช้ของยี่ห้อคาซ่าเป็นบัว PVC ขนาดความสูงอยู่ที่10 เซนติเมตรนะครับแล้วก็เป็นแบบสีลายไม้นะครับก็ได้มีการติดไปทั้งหมดโดยรอบเช่นเดียวกันยกเว้นในส่วนของจุดที่เป็นกระจกนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องเก็บของตรงจุดนี้ผมก็ได้มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับทั้งส่วนที่เป็นทาสีฝ้าเพดานแล้วก็ผนังด้านข้างแล้วก็ในส่วนของบัวผนังพื้นตรงจุดนี้นะครับสำหรับปัญหาและอุปสรรคในขั้นตอนของการฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านในตัวร้านรวมไปถึงการติดบัวพื้นของร้านกาแฟของผมก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับในข้อหนึ่งครับก็คงจะเป็นในเรื่องของการเจียหัวสกรูที่อยู่บนฝ้าเพดานนะครับซึ่งมันโผล่ออกมาเนื่องจากว่าตัวฝ้าเพดานที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ขนาดสมาร์ทบอร์ด 1.2 คูณ 2.4 เมตรหนาแค่ 4 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เวลามีการยิงสกรูไปแล้วมันโผล่ก็เลยมีความจำเป็นต้องมีการเจียหัวน็อตออกก่อนก็ยังมีการสกิมผิวแล้วก็ฉาบด้วยผงไฟเบอร์ซีเมนต์กับผ้าเทปนะครับแล้วก็รองพื้นในส่วนของตัวผนังด้านข้างเนี่ยผมใช้ขนาดสมาร์ทบอร์ดความหนาอยู่ที่8 มิลลิเมตรนะครับก็เลยไม่ค่อยจะพบปัญหาเท่าไหร่แต่ก็มีบางจุดที่จะต้องมีการเจียหัวน็อตออกเช่นเดียวกันนะครับคำแนะนำของผมในครั้งนี้ก็คือในเรื่องของการเลือกใช้ขนาดของฝ้าเพดานด้านบนนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ขนาดความหนาอยู่ที่6 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับจะดีกว่าเพราะว่ามันสามารถที่จะยิงหัวสกรูเนี่ยจมเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามาทำการเจียหัวน็อตออกนะครับในส่วนของตัวผนังด้านข้างก็ใช้ที่ขนาด8 มิลลิเมตรก็ถือว่าโอเคอยู่ครับข้อ2ครับในเรื่องของการเลือกใช้สีจริงในการลงสีของฝ้าเพดานแล้วก็ผนังด้านในของตัวร้านของผมนะครับก็ในส่วนของผมเองมีการเลือกใช้สีขาวควันบุหรี่แบบกึ่งเงานะครับซึ่งก็มองว่ามันคงจะง่ายในการทำความสะอาดแล้วก็มองดูเป็นเงานิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะดูเป็นแบบทรงธรรมชาติไปเลยก็อาจจะเลือกเป็นแบบสีขาวแบบด้านเลยก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับก็ฝากเพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันครับแล้วก็3ครับในเรื่องของการติดบัวพื้นก็จะมีประเด็นปัญหาในเรื่องของการตัดมุมองศาของตัวปลายแผ่นบัวพื้นที่จะมาประกอบกันนะครับซึ่งจุดนี้หลังจากที่ผมลงไปทำแล้วเนี่ยผมก็จะพบว่ามันก็ค่อนข้างที่จะตัดได้ยากอยู่นะครับรวมไปถึงเราจะต้องให้ความระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษในการตัดด้วยนะครับเนื่องจากว่าผมมีการใช้หินเจียหรือลูกหมูในการตัดตัวมุมองศาของแผ่นบัวพื้นนะครับซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นเครื่องมือที่ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเครื่องมือที่ดีกว่านี้ก็ลองนำมาใช้ดูนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมในขั้นตอนของการฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านในรวมไปถึงการติดแผ่นบัวพื้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกเพื่อนๆครับว่าก็ถือเป็นงานที่มีความสำคัญอีกงานนึงซึ่งจะต้องใช้ความละเอียดแล้วก็การตกแต่งเพิ่มเข้ามาในขั้นตอนนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆลองพิจารณาดูครับถ้าเกิดจะมีการทำโปรเจกต์หรือทำโครงสร้างที่มีลักษณะเหมือนผมนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปถัดไปก็จะเป็นในเรื่องราวของการเดินระบบไฟฟ้าภายในตัวร้านกาแฟแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามต่อเนื่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับ